เยี่ยมพอกับว่าน้ำมันเฮานะครับเด้อวันนี้พากันมาหาปู่ครับวันนี้ว่าส่วนเรากำลังแง่อยู่ครับได้มาแล้วครับ3 ตัวครับเรื่องปลาสนเราเอาเลยครับเด้อเขาเห็นวิธีใดครับเรากำลังจกอยู่ครับน้ำบังน้ำกันว่าแล้วเหยาได้บ่ได้มีแต่กล้ามเขาออกมา2 อัน โตยังก็ออกมามันหยุดครับวันนี้พากันเลยมาหาปูเนื้อนะครับปูเนื้อบ้านเขาเนี่ยมันกำลังจกครับออกมาแล้วครับนี่หน่อยนึงขากระลุดเพราะขานี่นะเดี๋ยวนี่ครับปูครับออกมาแล้วครับเสียบหมาเลยอ๋อเก็บกระสอบไปนี่ละนี่ครับปูเนื้อครับสุดยอดครับเซียนครับเพิ่งไปเพิ่งบนมันหวยปูใส่ถุงไว้นะครับ4 ตัวครับนี่ครับครับมากัน3 คนครับนี่เสิร์ฟกับปลาสวนครับฮะเกือบแก้แล้วนะดูมันข้างในมันใช่พวกครับมีน้ำปลาของกลางครับเหมือนปลาค้างปลาเขาไปครับสุดยอดครับเซียนปลาสวนมันได้หลายกว่ามูครับ3 4 ตัวแล้วผู้เดียวดูใหญ่ไหมนี่ครับพระเจ้าเสียวเล็กกันแหลมนี่ครับกอเอากอครับบ่ได้เขาเจ้าเขายังขุดเอาหูหลงไอ้ตัวนี้ต้องหูแยกง่ายแค่วันนี้วิธีเซียนปูครับได้แล้วป่ะต้องซื้อจะเจอกบเลยกบที่เป่าหากินน้ำมาหยุดเนี่ยกบเลยครับบุญผู้ดึงอยู่ไหนกันครับประเสริฐที่ว่าตรงนั้นเลยมีรูมีไหมนี่ต่อหน้าเลยเดินมาข้างหน้าไม่ถึงเลยอ้วนไม่ถึงว่ะนี่ว่าไม่ถึงว่ะ
นู่นเลยไม่ได้แล้วตัวนี้ รู้มันเลิกอ่ะ อะไรเลยพี่ยาวขนาดนี้ยังไม่ถึงเลย เขาไปบังหูหนาครับ หู หูนี่บ่ได้ครับมันเลิกก่อนครับหูเราไปบังหูใหม่ครับที่ได้ปะครับเราจะเอาเหล็กแหลมเหี่ยลงไปก่อนครับถ้าเหี่ยลงไปครับมันถึกมันจะเป็นตัวแรกไปเลยอันนี้มีเราจังสีขุดครับสุดยอดครับเชียนกูไปเจอ2 หู 3หูหลายอยู่มันมีตัวเอ้ามีดหูหาช่างปักครับมันอยู่เป็นหูสิครับเราchỉเห็นห้อยมันเข่าแล้วเราก็สีแง่ครับมาลุ้นกันครับว่าสิมีบ่แต่ว่าได้มา3-4 ตัวแล้วครับตำเท่าเดียวโป๊ะนี่มีบ่ต้องไปที่แรกต่ำเลยผมเห็นปิ่งทะเลบ่แซ่บเลยปิ่งอะไรตัวบนทับเพชรก็เป็นตะหยาบเถอะที่หยาบขาดอ่ะนะครับถ่ายคลิปแล้วก็อย่าไปหากันนะครับนั่นยังก็ยุดบนนึงนักกษัตริย์ว่าตกอ่างของเหลือมว้าโจกบักอ่างกอคองูเห่าขึ้นมาสวยตัวให้ตัวมันเด้อครับแล้วอย่าเล็กแง่บ้างนะครับคือต่ำอยู่บ้านวะเปียกเว้ยเฮ้ยมือสุดยอดครับเทียนมันดีครับพูดนะโอ้เนี่ยโอ้มันลี่กูนี่ครับได้แล้วครับอ๋อนี่ครับออกมาสุดยอดครับเสียนครับลี่กูเฉยว่ามันตัวแบบเอฟพวกนี้มึงยานี่เบิ้งหูมันเลยตัวเอฟนี่ครับไทยมึงครับที่ไปหาปูแล้วครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อพอดีท่านใดก็คอมเมนต์ให้ได้เลยครับอันนี้คลิปพอดีครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้สักก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ